ความคิดมีพลังหนังสือขายดีอย่าง The Secret บอกไว้คิดบวกสิพวกเราถูกสอนกันมาแบบนี้ใช่ไหมคะถ้านัดจะบอกคุณว่าผลจากการศึกษาวิจัยมันออกมาแล้วล่ะว่าการที่เราติดอยู่ในห้วงฝันโดยที่ภาพฝันเหล่านั้นมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอดีตที่ผ่านมาของเราเลยเนี่ยมันจะนำไปสู่การไม่ลงมือทำอะไรเลยที่แย่ไปกว่านั้นอีกนะคะจากการศึกษายังพบอีกว่าการที่เราคิดบวกติดอยู่กับภาพฝันสวยงามเนี่ยมันจะทำให้ motivation ของเราลดลงค่ะทำให้เกิดการผลัดวันประกันพรุ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลยที่จะสร้างความฝันของเราให้กลายเป็นจริงขึ้นมานะคะฟังเราก็ถอนหายใจเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้ตัวเราก้าวเข้าใกล้ความฝันของเราขึ้นไปอีกนิดล่ะ วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยนัดจะไม่ได้แตะเรื่องงานวิจัยมากนักนะคะ เพราะว่ามันมีการศึกษาเยอะมากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยแนะนำให้ไปอ่านโดยตรงเลยจากหนังสือเล่มนี้นะคะ Rethinking Positive Thinking ของดร. Gabriel Oettingen ค่ะ เราแต่ละคนต่างก็มีความฝันทั้งนั้นล่ะค่ะ บางคนอาจจะอยากมีงานเขียนเป็นของตัวเอง บางคนอาจจะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วแต่อยากจะส่งให้ลูกได้เข้าเรียนในโรงเรียนดีๆ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ กระทั่งว่าเป็นคนที่ละเว้นทางโลกแล้วก็ดีเนี่ย ก็น่าจะยังมีความฝันอยู่นะ เช่นอยากฝึกฝนในแนวทางที่ตนเชื่อให้ลึกซึ้งก้าวหน้ามากขึ้นใช่ไหมคะ ในเมื่อเราแต่ละคนต่างก็มีความฝันคำถามสำคัญก็คือแล้วเราได้ลงมือทำอะไรเพื่อสร้างให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมาบ้างแล้วหรือยังคะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะที่มีความฝันแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรซึ่งจริงๆมันก็เข้าใจได้นะเพราะว่าความฝันมันเป็นสิ่งสวยงามไง แค่พริบตาเดียวเนี่ยจิตใจของเราก็ล่องลอยไปในวันที่เรามีทุกอย่างพร้อมเรามีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราต้องการมันเป็นความรู้สึกดีๆรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมแค่ได้ฝันกลางวันแค่ชั่วครู่ก็รู้สึกเป็นสุขแล้วคุณเคยอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองหรือว่าดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจที่พูดเรื่องความฝันบ้างไหมคะแนวที่พูดว่าฝันให้ใหญ่คิดถึงมันให้มากรู้สึกให้เหมือนตอนที่เราได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้วเราก็จะได้ความฝันนั้นมาครอบครองเคยผ่านหูผ่านตาเนื้อหาทำนองนี้กันมาบ้างใช่ไหมคะดร. โอทิงเจนเนี่ยก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะที่ถูกหล่อหลอมมาให้เชื่อว่าภาพฝันอันสวยงามพวกนั้นน่ะมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างความฝันให้เกิดขึ้นเป็นจริงขึ้นมาเพราะว่าเธอสนใจในเรื่องนี้มากๆเลยก็เลยตั้งให้สิ่งนี้เป็นหัวข้อในงานศึกษาวิจัยของเธอแต่ตอนที่เธอทำวิจัยเรื่องนี้ครั้งแรกแล้วผลของการวิจัยมันออกมาเธอก็ช็อกมากเลยแล้วงานศึกษาวิจัยมันก็ต้องตีพิมพ์ในวารสารวิชาการใช่ไหมคะพอตีพิมพ์ผลที่ได้จากการศึกษาออกไปก็คนไม่ค่อยให้การยอมรับเท่าไหร่ บางคนก็ถึงกับบอกว่าให้เธอเปลี่ยนไปศึกษาเรื่องอื่นเถอะเรื่องนี้มันขัดแย้งกับความเชื่อของผู้คนมากเกินไปมันพูดเรื่องความฝันอะมันจับต้องไม่ได้ไปทำเรื่อง positive psychology ที่คนเขากำลังฮิตๆกันดีกว่านะคะผลที่ได้จากการศึกษาก็คือว่าภาพฝันที่สวยงามทำให้ motivation ของเราลดลงค่ะ เนื่องจากหัวข้อเรื่องความฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เธอสนใจจริงๆ แล้วเธอก็อยากจะรู้ด้วยว่าสิ่งที่เธอได้ผลออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะเธอก็เลยทำการศึกษาซ้ำโดยเปลี่ยนกลุ่มตัวอย่างค่ะก็เปลี่ยนหลายกลุ่มเลยอย่างเช่นกลุ่มคนที่อยากลดความอ้วนความฝันก็คืออยากจะมีน้ำหนักลดลงคนที่อยู่ระหว่างหางานความฝันก็คืออยากได้งานทำกลุ่มคนไข้ที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรกเนี่ย ความฝันของเขาก็คือฟื้นตัวหลังการผ่าตัดแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วก็กลุ่มนักศึกษาที่มีคนที่แอบชอบความฝันของคนกลุ่มนี้ก็คือได้คบได้เดทกับคนที่ตัวเองชอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะงานวิจัยที่ตามมาพวกเนี้ยก็ใช้เวลาศึกษาผ่านมาอีกหลายปีเลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะทำการวิจัยอีกกี่ครั้งเนี่ยผลก็ออกมาตรงกันหมดเลยว่าการที่เรามีแต่เพียงภาพฝันสวยงามแต่เพียงอย่างเดียวอะ มันทำให้ motivation ของเราลดลง แล้วสุดท้ายก็คือเราจะไม่ลงมือทำอะไรเลยค่ะ ดร. โอทิงเจนก็แบบเดี๋ยวนะ
คือฉันก็เชื่ออยู่นะว่าความฝันน่ะมันมีประโยชน์อะแต่แล้วอย่างงี้แล้วเราจะใช้ประโยชน์ของความฝันยังไงล่ะก็ด้วยความที่เธอเป็นนักวิจัยนะคะสงสัยก็เลยทำการศึกษาต่อค่ะทำงานวิจัยต่อไปแล้วเธอก็ได้ค้นพบแนวคิดที่ชื่อว่า mental contrasting ค่ะคำว่า contrast แปลว่าตัดกันนะคะ mental contrast ก็คือว่าแทนที่เราจะจินตนาการแต่ภาพฝันสวยงามแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย ให้เราจินตนาการภาพฝันสวยงามนั้นและคิดถึงอุปสรรคที่ทำให้ความฝันนั้นเกิดขึ้นจริงไม่ได้ด้วยค่ะคุณฟังแล้วคุณก็คงจะเดี๋ยวนะให้คิดเรื่องอุปสรรคมันจะไม่ยิ่งแบบบั่นทอนกำลังใจแล้วเราก็ยิ่งไม่อยากลงมือทำหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าคนแรกที่สงสัยเรื่องนี้ก็คือตัวดรโอดิงเจนเองนั่นแหละค่ะแล้วก็ตามสไตล์นักวิจัยเนาะสงสัยก็ศึกษาต่อค่ะ แล้วเธอก็ทำการทดลองโดยแบ่งคนเป็นหลายๆกลุ่มนะคะ กลุ่ม A คนที่จินตนาการถึงภาพฝันอันสวยงามแต่เพียงอย่างเดียว กับกลุ่ม B ก็คือคนที่จินตนาการถึงภาพฝันสวยงาม และคิดเรื่องอุปสรรคที่ทำให้ฝันนี้เกิดขึ้นจริงไม่ได้เลยทันทีนะคะ คนกลุ่ม A เนี่ยตอนที่เขากำลังจินตนาการภาพฝันอันสวยงามเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอิ่มเอมยินดีมีความสุขมากเลยนะคะ แต่ว่าแค่ผ่านไปไม่กี่นาทีกลับมาเก็บข้อมูลใหม่ก็จะค้นพบว่า motivation ของคนกลุ่มเนี่ยลดลงแบบทันทีภายในแค่ไม่กี่นาทีอะค่ะแล้วพอกลับมาเก็บข้อมูลของคนกลุ่มนี้อีกครั้งในสัปดาห์ถัดมาหรือว่าบางงานวิจัยเนี่ยก็จะเป็นแบบกลับมาเก็บอีกครั้งในปีถัดไปว่าคุณได้ลงมือทำอะไรไปบ้างนะคะก็จะค้นพบว่าคนในกลุ่ม A อะ แทบจะไม่ได้ลงมือทำอะไรที่จะสร้างให้ความฝันเป็นจริงขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็อันที่นัดว่าน่าเป็นห่วงนะก็คือคนในกลุ่ม A จะมีแนวโน้มเป็นซึมเศร้าค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกลุ่ม B กันบ้างค่ะคนกลุ่ม B เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการให้เขาจินตนาการถึงภาพฝันที่เขาอยากได้ก่อนแล้วตามมาด้วยคิดเรื่องอุปสรรคทันทีเลยว่าอะไรที่มันจะทำให้ความฝันของคุณเกิดขึ้นจริงไม่ได้พอให้เขาคิดเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็วัดค่า ก็ค้นพบว่า motivation ของคนกลุ่มเนี้ยมันสูงขึ้น แล้วพอกลับมาเก็บข้อมูลซ้ำอีกครั้งใน1สัปดาห์ต่อมาหรือว่าใน1ปีถัดมาเนี่ยก็ค้นพบว่าคนกลุ่มเนี้ยมีการลงมือทำที่จะเดินหน้าเพื่อเข้าใกล้ความฝันของตัวเองมากกว่าแบบเยอะเลยนะคะ ผลจากการศึกษาวิจัยทำซ้ำทำจากหลายกลุ่มตัวอย่างแล้วก็เปลี่ยนวิธีวิจัยด้วยนะคะจากการศึกษาเป็นเวลา20ปีเล่มนี้นี่คือสรุปผลงานวิจัยตลอด20ปีของดรโอทิงเจนอะว่าแล้วเราจะใช้ประโยชน์ความฝันได้ยังไงนะคะเธอก็สรุปออกมาได้เป็นคำว่า WOOP ค่ะ WOOP WOOP ย่อมาจาก which outcome obstacle แล้วก็ plan ค่ะ W มาจากคำว่า which ให้เราถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่ O มาจากคำว่า outcome ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดถ้าความฝันข้อนี้ของฉันเป็นจริงคืออะไร O ตัวที่2นะคะมาจากคำว่า obstacle อุปสรรคข้างในตัวฉันที่ทำให้ความฝันนี้เกิดขึ้นจริงไม่ได้คืออะไรและ P ตัวสุดท้ายมาจากคำว่า plan แผนการของฉันที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นคือเวลาตอบให้ตอบด้วยรูปประโยคว่าถ้าจุดๆๆงั้นก็จุดๆๆมาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างตอนนี้นะคะนัดติดเว็บตูนอ่านเว็บตูนก่อนนอนก็แบบโอ้ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะถ้านัดทำวุบกับตัวเองก็จะได้แบบนี้นะคะ W สิ่งที่นัดต้องการก็คือนัดอยากเล่นเว็บตูนให้น้อยลงค่ะ O ประโยชน์เด่นชัดที่สุดที่นัดจะได้รับก็คือน่าจะได้มีเวลานอนมากขึ้นจะได้พักผ่อนเต็มที่หลับได้เต็มอิ่มนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าตาสดใสไม่ง่วงค่ะ O ตัวที่2นะคะอุปสรรคข้างในตัวนัดเองก็คือนัดหยุดตัวเองไม่ได้อ่านแล้วก็ติดหนึบวางมือถือไม่ได้เลยค่ะ P ให้ตอบด้วยรูปประโยคถ้างั้นก็นะคะวิธีตอบของนัดก็จะเป็นถ้านัดหยุดตัวเองไม่ได้งั้นก็ดาวน์โหลดแอป Pomodoro มาใช้สิอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันคือการทบทวนตัวเองหรือถ้าพูดง่ายๆมันแทบจะเป็นการโคชตัวเองเลยด้วยซ้ำอะเราชัดเจนว่าเราต้องการอะไร
เราเห็นอุปสรรคที่อยู่ข้างในตัวเองแล้วเราก็คิดคำตอบเพื่อจัดการมันได้ด้วยตัวเราเองเลยค่ะ ตัวอย่างที่2คุณซีทำงานด้านการตลาดนะคะมีสิ่งที่จะต้องตรวจสอบเยอะมากนะคะงานท่วมหัวทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จนะคะในระหว่างที่เธอกำลังนั่งมองหน้าจอคอมจะต้องตรวจงานอยู่เนี่ยใจก็ลอยไปละเรียบร้อยว่ามันคงจะดีนะถ้าฉันแบบได้ไปเดินสวยๆใช้ชีวิตช้าๆชิลๆริมทะเลนะคะ แต่ว่าสักพักภาพก็ตัดกลับมาสู่ความจริงตรงหน้านะคะมีงานต้องตรวจมากมายถ้าเราเป็นคุณซีแล้วเรามาทำวุบกันนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ W สิ่งที่ฉันต้องการคือทำงานกองเนี้ยให้เสร็จ โอ้ประโยชน์ที่เด่นชัดที่สุดที่ฉันจะได้รับก็คือฉันจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าฉันก็เอาอยู่ฉันจัดการงานได้แล้วฉันก็จะได้ทิ้งทุกอย่างแล้วก็แบบไปหาเวลาพักผ่อนให้รางวัลตัวเองช้าๆชิลๆริมทะเลนะคะโอ้ตัวที่2นะคะอุปสรรคข้างในตัวฉันเองอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยเพราะว่าอุปสรรคของคนเราไม่เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่คุณประเมินเลยค่ะว่าอุปสรรคอันดับ1ตอนนี้ ที่อยู่ข้างในตัวคุณน่ะมันคืออะไรนะคะสมมุติว่าในกรณีคุณซีอุปสรรคข้างในตัวฉันก็คือฉันคิดว่ามีคนที่รายงานขึ้นตรงกับฉันมากเกินไปตัวสุดท้าย P plan ให้ตอบในรูปประโยคถ้างั้นก็ถ้าตอนนี้มีคนรายงานตรงกับฉันมากเกินไปงั้นก็จัดคนเป็นกลุ่มแล้วก็ตั้งให้มีคนตรวจงานก่อนส่งให้ฉันตรวจสิจะได้ลดจำนวนคนที่รายงานตรงกับเราแบบนี้เป็นต้นค่ะคำถามถัดมาก็น่าจะเป็นแล้วเราจะใช้วุบในชีวิตประจำวันได้ยังไงใช่ไหมคะนัดใช้วุบในฐานะ journal routine ของตัวเองค่ะถ้าคุณได้ดูคลิปเกี่ยวกับการ journal ที่นัดทำมาก่อนหน้านี้คุณก็คงจะทราบว่าการเขียน journaling เนี่ยมันมีอยู่2แบบหลักๆก็คือการเขียนฟรีสไตล์แบบปล่อยไหลนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้คำถามนำวุบเนี่ยก็คือการเขียน journal แบบใช้คำถามนำนั่นแหละแล้วข้อดีของมันก็คือมันสั้นง่ายได้ใจความแล้วก็ impact แรงนะคะเวลาเขียนก็ตอบสั้นๆก็พอ1ประโยค2ประโยคนะคะตอบคำถาม4ข้อเนี่ยใช้เวลายังไงก็ไม่ถึง3นาทีนะคะก็ให้คุณเลือกมาเลยค่ะว่าอยากทำวุบตอนเช้าหรือว่าอยากทำวุบก่อนนอนนะคะคุณอาจจะผูกมันไว้กับกิจกรรมอื่นๆก็ได้นะเช่นอาจจะทำวุบระหว่างดื่มกาแฟแก้วแรกของวันอาจจะทำวุบระหว่างตอนเปิดคอมรอคอมเซตอัปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำวุบแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะส่วนตัวนัดมองว่าประโยชน์ที่เด่นชัดสุดๆของวุบนะก็คือ1มันทำให้เราเลิกมีข้ออ้างเยอะเลิกอ้างโน่นอ้างนี่นะคะแล้วก็แค่ลงมือทำกับ2เนี่ยก็คือมันทำให้เราเลิกบ่นค่ะเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษสถานการณ์เลิกบอกว่าฉันทำนู่นทำนี่ไม่ได้เพราะนั่นนู่นนี่นั่นโน่นนะคะเพราะว่าในทุกๆวันที่เราทำ WOOF เนี่ยเราก็จะมองเห็นว่ามันมีสิ่งที่เราทำได้เลยในตอนนี้อยู่เราก็แค่ทำไปแล้วก็ค่อยๆทำมันสะสมไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากนัดเขียน journal มานานมากแล้วนะคะบอกได้เลยว่ามันไม่มีการเขียน journal วิธีไหนที่มันจะเป็นวิทยาศาสตร์ขนาดนี้อีกแล้วนะคะ อันนี้คือในระดับที่ว่ามีงานวิจัยจำนวนมหาศาลรองรับนะคะ WOOF เนี่ยมันคือเครื่องมือที่ได้มาเป็นดอกผลของการทำงานศึกษาค้นคว้าตลอด20ปีของทีมนักวิจัยนะคะดังนั้นให้โอกาสตัวเองได้ลองทำ WOOF ดูนะคะทำ WOOF ให้ต่อเนื่องแล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนความฝันลอยๆในอากาศให้กลายเป็นการลงมือทำค่ะ แล้วคุณล่ะคะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรลองวุบกันมาตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ